กลับมาพบกับผมกับช่อง Mac The Gang อีกแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นจากชื่อคลิปนะทุกคนก็ผมจะมาเปิดบอกเล่าประสบการณ์การเล่นโดรนครั้งแรกในชีวิตของผมนะซึ่งก็เจอปัญหาขึ้นทันทีเลยคือมันขึ้นไปติดบนต้นไม้อย่างที่ทุกคนรู้นะแต่เราก็เอามันลงมาได้ผมก็เลยจะมาแชร์เป็นแบบประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเฉยๆว่ามันติดบนต้นไม้ยังไงแล้วเราเอามันออกมายังไงแล้วมันเป็นยังไงนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะโชว์คลิปให้ดูว่ามันติดยังไงนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันป่ะ อยากจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะทุกคนว่าบินโดรนแล้วโดนติดบนต้นไม้นะทุกคน ติดบนต้นมะพร้าวเดี๋ยวใครอยากรู้ว่าติดยังไงเดี๋ยวจะลงคลิปที่ติดต้นไม้ที่มันบินแล้วติดต้นไม้มาให้ดูนะทุกคนแล้วเดี๋ยวตอนนี้พี่เขากำลังจะมาช่วยเอาโดรนออกจากต้นมะพร้าวนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ไหมนะทุกคนถ้าไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรนะเพราะว่าผิดเอง ประมาณต้นเนี่ยต้นด้านหน้านี้นะทุกคน อย่างที่เห็นในคลิปก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนถ้าเป็นยอดสูงสุดนั้นคือเขาบอกเดี๋ยวจะมีพี่พม่ามาเก็บให้นะไม่รู้เหมือนกันว่าจะโอ้ยประสบการณ์ครั้งแรกในการบินโดรนนะทุกคนพังพินาศ ยังมองไม่เห็นเลยนะทุกคนว่ามันอยู่ตรงไหนอะมืดๆมัวๆมากตอนนี้ตอนนี้มีคนมาช่วยหลายคนนะผ่านโดนนะทุกคนโอ้ยยืนงงในดงมะพร้าวตอนนี้ก็คือพี่ๆเขาก็มาช่วยหาทุกคนโหผมต้องขอบคุณเขามากเลยเพราะแบบว่า ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ออกมาเล่นโดรนครั้งแรกเลยนะแล้วก็ติดอยู่บนนั้นนะทุกคนงงมากพี่เขาปีนบ่อยใช่ไหมครับอ๋อครับเมื่อกี้ถ้าเพิ่งพอไปนี่นะหมูกระทะก็ตอนนี้พี่เขาก็ปีนขึ้นไปต้นนี้แต่ว่าไม่ใช่ต้นนี้นะทุกคนจริงๆแล้วมันเป็นอีกต้นข้างๆนะที่โดนเราติดอยู่ก็รู้สึกทำให้พี่เขาเสียเวลามากเลยที่ต้องปีนขึ้นไปผิดต้นนะทุกคนพี่เขาจะบอกว่าอยากจะบอกว่าเจอโดนแล้วนะทุกคนโดนเราติดอยู่บนต้นไม้ต้นนี้แหละพี่เขากำลังจะขึ้นไปเอามาให้นะทุกคนเดี๋ยวนะครับขอบคุณนะครับโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้โหหมดเดี๋ยวปัดให้ครับโอ้ยครับก็เราในที่สุดเราก็ได้โดนเจ้าปัญหานี้มานะทุกคนคืออยากจะขอบคุณพี่เขาจริงๆแต่ได้ขอบคุณไปแล้วนะแต่จะขอบคุณผ่านคลิปนี้อีกรอบนึงนะว่าถ้าไม่มีพี่เขาก็คงไม่ได้โดนนี้กลับมานะถ้าพังไม่เป็นไรเลย
อย่างน้อยที่เขาช่วยเหลือก็คือขอบคุณมากๆขอบคุณผ่านคลิปนี้อีกครั้งหนึงนะครับให้ทุกคนฟังนะว่าโดรนเรามันติดได้ยังไงที่มันติดได้เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเราอ่ะเอาตัวโทรศัพท์ของเราติดไว้กับตัวบังคับแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็พยายามบินโดรนให้มันขึ้นไปเนี่ยตรงๆขึ้นไปแต่เมื่อมันตรงไปแล้วพอเราบังคับไปข้างหน้าปุ๊บอะเราก็พยายามมองจากตัวจอโทรศัพท์นะที่เราบังคับอยู่เนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนของท้องฟ้านะทุกคนเพราะว่าพอเราให้มันขึ้นแล้วตรงไปแล้วเนี่ยเราจับพิกัดมันไม่ได้ไงเพราะว่าโดรนมันเป็นสีเทาและสีมันกลมกลืนกับสีของท้องฟ้าไงทุกคนเราก็เลยไม่สามารถจับพิกัดได้ว่าจริงๆแล้วอะมันอยู่ตรงไหนพอเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะทุกคนแล้วมันก็เลยทำให้เราบังคับไม่ถูกว่าเฮ้ยมันตรงไปแล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วพอเราบังคับกลับมาเพื่อจะให้มันมาตรงกับตัวเราเนี่ยมันดันไปหลังเราอีกมันเลยทำให้เรามองไม่เห็นนะทุกคนแล้วมันก็เลยชนกับต้นไม้แล้วล้มไปนั่นเองนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะทุกคนก็เลยมีคนแนะนำผมมาว่าให้ทำโดรนให้เป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองไปเลย เพื่อที่จะทำให้เราสามารถมองเห็นโดรนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วตัดกับสีของท้องฟ้านั่นเองนี่ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ดีนะทุกคนที่สามารถนำไปลองใช้กันได้นะสำหรับใครที่มีปัญหาในการบินโดรนนะทุกคนทีนี้ก็อยากจะถามทุกคนว่าเล่นโดรนมีปัญหาอะไรกันบ้างไหมถ้าใครที่มีปัญหาอะไรแล้วอยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์กันได้นะทุกคนผ่านคอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้พี่ผมด้วยนะครับผม